ริงเหรอเรนก็ได้เคียงฟ้ามีพี่น้องเสียงประเพณาสักครั้งก็รับเป็นแรงใจครับออกมอบความสุขก็ในฉากสองก็เลยทีเดียวรับบทบาทเป็นเจ้าเวียลูกชายกำนันวังพระเข้าชมเป็นเด็กที่ใสเกเรเอาแต่ใจตัวเองดูครับว่าจะเกเรได้สักแค่ไหนพลิกบทบาทการแสดงครับเพลงน้องหน่อยเสียงฟ้าเรียกน้องนายเกลียดฟ้าด้วยน้ำเสียงเวียดมือไวลูกชายกำนันวังคนรู้ทุกบางเรื่องบูแบกหลังเป็นรั้วหัวรุนแรงพอบมีตำแหน่งกำนันคนเราเกิดมาแล้วเลือกเกิดกันไม่ได้ชีวิตคนไข้เวียดเกิดมาพร้อมกับความสุขสบายอยากได้อะไรก็ได้พ่อกำนันวังเคยสั่งเอาไว้ใช้ชีวิตอย่างลูกผู้ชายให้เต็มที่แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ชีวิตของข้ายังขาดอยู่เอาตังก่อนสำคัญเลยนี่ขอบคุณนะจ๊ะแม่คุณแม่ทูนหัวขอบคุณแม่ใหม่นะขอบคุณพี่พรขอบคุณเจ้ขอบคุณแม่เรนะขอบคุณทุกท่านที่นั่งนั่งเย็นให้กำลังใจนะลูกของเกียรติพลอยเพื่อนเก่าพ่อกำนันวังอย่างที่บอกอยากได้อะไรก็ได้จะเป็นปรึกษาพ่อกำนันวังก็อยากได้ต้องแทนมาแต่งงานกับพ่อขัดใจแล้วก็น่าดูวันนี้โหดนะใครพูดไม่เข้าหูเลยเตรียมตัวว้าวเตรียมเคยรำดูหรือมาทำใจน้อยเพียงเฝ้าอุตส่าห์คอยเนื้อลอยทั้งหลายนาทีผู้เลิศเข้ามาหัวรำผู้รำที่เพียงแม่มีสาวใดมาแฟนคอยยืนเกี่ยวแฟนเป็นแฟนลอยสีเมียเคยมีตอนนี้ไม่มีหัวใหม่เพียงฟ้าเลยมาขาดผู้ใดสาวใดจะมาเกี่ยวพันเสื้อดอกก็แฟนผู้ใหญ่เสื้อลายก็แฟนกำนันหน้าเวทีแฟนใครรักเพียงได้ไหมแม่พ่ออธิษฐานจับคำมีให้หมดเลยง่ายเดินทางไปหาพ่อสุดที่รักครับเจ้าสุดที่รักก่อนให้ไปขอรับแทนลูกสาวเหยียบหน่อยว้าวดาวไร้พรครับ